พี่จำไว้นะต่อให้พี่เข้มแข็งบอกว่าพี่ยังไหวแต่ผมก็ยังห่วงพี่เสมอนะแน่เป็นอะไรที่กินแล้วเหนื่อยมากเหมือนกันนะเนาะ